จุงกะสวัสดีเช้าวันพุธเพิ่ง71อีกแล้วเราเช้านี้อเมริกันว้าวเจ็บจนมากนี่กินกับขนมปังอาหารเช้าที่จะเรียบง่ายไม่มีชาติหรอ